우리 같이 합독하신 말씀으로 새 언약의 일꾼의 삶이라는 제목으로 말씀을 나누도록 하겠습니다. จากพระวจนะที่ได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะวันนี้เราจะแบ่งปันในคำเทศนาหัวข้อนี้ก็คือชีวิตของคนงานแห่งพันธสัญญาใหม่ 우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 함께 마태복음 16장 16절의 말씀을 가지고 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ขอทุกท่านนะคะที่นมัสการที่นี่แล้วก็ไลน์ทางบ้านนะคะที่เราจะสารภาพแห่งความเชื่อของพวกเรานะคะแล้วก็ทำมัทธิวบทที่16ข้อที่16พร้อมกันว่า 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. ขอให้เราหันทางคนข้างๆของเราแล้วอวยพรพวกเขาด้วยกันนะคะ 하나님은 당신에게 최고의 약속을 주셨습니다. พระเจ้าได้ประทานคำสัญญาที่เยี่ยมยอดที่สุดให้แก่ท่านพระเจ้าได้ประทานคำสัญญาที่เยี่ยมยอดที่สุดให้แก่ท่านอาเมน 하나님이 우리와 약속하셨는데요. 어떤 약속이냐? 최고의 พระ 약속입니다. เจ้าสัญญากับเรานะคะแต่คำสัญญาของพระเจ้านั้นเป็นแบบไหนเป็นคำสัญญาที่เยี่ยมยอดที่สุด 오늘 제목이요. 새 언약의 일꾼의 삶입니다. หัวข้อในวันนี้นะคะคือชีวิตของคนงานแห่งพันธสัญญาใหม่ 새 언약이라는 건 뭐죠? 구약 옛날 언약이 있다는 겁니다. การพูดถึงพันธสัญญาใหม่แปลว่าอะไรคะแปลว่ามีพันธสัญญาพันธสัญญาเดิม 언약은요. 하나님이 우리 인간과 약속하신 거예요. พันธสัญญาเป็นเรื่องที่พระเจ้าสัญญากับมนุษย์ 근데 우리가 그걸 어떻게 할 수 있느냐? แล้วเราจะรู้เรื่องนี้ได้ยังไง 하나님의 것을요. 이 땅의 것을 알 수 있어요. สิ่งที่เป็นของพระเจ้านะคะเราสามารถรู้ได้ผ่านทางสิ่งที่เป็นของโลกนี้ 우리가 눈에 안 보이는 영의 것을요. 땅의 이 육의 것을 잘 알면 여러분들 알 수 있습니다. แต่ในสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็นสิ่งที่เป็นของฝ่ายวิญญาณเราสามารถรู้ได้ค่ะถ้าเราเห็นในสิ่งที่เป็นของเนื้อหนังเนี่ยอย่างชัดเจน 언약이 왜 중요하냐? และพันธสัญญาทำไมถึงสำคัญ 이 땅에서요. 약속이 중요하기 때문에 그래요. ก็เพราะโลกนี้ค่ะในโลกการสัญญาเป็นเรื่องที่สำคัญ 여러분 이 세상은요. 그렇게 복잡하지 않습니다. โลกนี้ค่ะทุกท่านมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น 약속이라는 단어와 믿음이라는 단어로 이루어지는 게 이 세상이에요. โลกนี้นะคะสำเร็จด้วยคำว่าสัญญากับคำว่าความเชื่อ 저와 오늘도 여러분들은요. 오늘도 우리가 11시 예배라는 이 약속을 가지고 믿음으로 나온 겁니다. พวกเราเองเหมือนกันค่ะเพราะพวกเราสัญญากันในเวลา 11 โมงนี้เราจะมาที่นี่เราก็มาแล้วเราก็มาพร้อมกับความเชื่อ 한국의 회사에서요. ที่บริษัทที่เกาหลี 한국의 어떤 회사에서 มีบริษัทหนึ่งค่ะที่เกาหลี 이 TV 테레비를 만들었어요. เป็นบริษัทที่ทำทีวีสร้างทีวี 그리고 외국으로 수출을 했습니다. แล้วก็ส่งออกค่ะไปต่างประเทศ 근데 그 외국에서 그 테레비를 갖다가 แล้วที่เนี่ยที่ทางต่างประเทศ 어떤 사람이 산지 얼마 안 됐는데 เขาซื้อไปค่ะซื้อทีวีเนี่ยไปแล้วก็ใช้งานได้ไม่นานเท่าไหร่ 고장이 났어요. ก็เกิดเสียทีวีเสีย 이 사람이 자세히 살펴보니까 거기에 뭐라고 돼 있느냐? แล้วพอเขาลอง 메이드 인 코리아 한국제로 돼 있어요. ว่าสินค้าเนี่ยมาจากไหนก็เขียนเป็นว่า Made in Korea 그 사람이 실망한 겁니다. เขาคนนี้ก็เลยสิ้นหวัง 아, 역시 한국 거는 ว่าก็เพราะเป็นของเกาหลี 너무 물건이 안 좋다. ของเกาหลีแน่นอนอยู่แล้วมันคุณภาพไม่ดี 그때 한국은요. แล้วในตอนนั้นค่ะเกาหลี 굉장히 못 살았어요. คือตอนที่เกาหลียากจนมากๆเลยในช่วงนั้น 소비자와의 약속을 어긴 거예요. เพราะว่าพวกเขาเนี่ยละเมิดหรือว่าไม่ได้รักษาสัญญาที่มีต่อผู้บริโภค 근데 지금은요. แต่พอมาดูปัจจุบัน 한국 거를 산 사람이 한국 거를 쓰다가 คนที่เขาใช้ของหรือว่าซื้อของที่เป็นแบรนด์เกาหลี 산지 얼마 안 됐는데 เขาดูว่ามันใช้มาไม่นานเนี่ยเพิ่งซื้อมาไม่นาน 물건이 이상해요. มันกลับรู้สึกพังหรือว่าดูแปลกๆไป 왜 이상하다 이거 왜 안 되지? เขาก็ดูว่าทำไมมันแปลกๆไปเนี่ยไอ้เครื่องมือเนี่ย 이거 잘못된 거 아니야? อาจจะมีตรงไหนพลาดไปผิดพลาดหรือเปล่า 보니까 똑같이 한국 제품이에요. เราก็ไปเปิดดูอ้าวก็เป็นของที่ทำมาจากเกาหลีเหมือนกัน 근데 알고 봤더니 자기가 실수한 거예요. แต่แท้จริงแล้วคนที่ทำผิดเนี่ยก็คือตัวเขาเองใช้ของผิด 그럼 그렇지. เขาก็เลยรู้ตัวได้ว่ามัน 이게 한국 건데 เนี่ยมันเป็นของเกาหลีเลยนะเนี่ย 지금 한국은요 잘 삽니다. ตอนนี้ก็คือตอนไหนก็คือตอนที่ประเทศเกาหลีพัฒนาหรือว่า 우리가 사는 이 일상의 삶이요 다 약속과 믿음으로 돼 있어요. 우리 개인도 마찬가지입니다. พวกเราสัญญาไปแล้ว 그 약속을 우리가 좀 늦었다. แต่ว่าเราสาย 그랬을 때요. เหมือนเรานัดไปแล้วเราสาย 그 약속 늦은 사람이 당연한 것처럼 여기면 ถ้าเกิดว่าคนที่เขาบอกสัญญากับเรารู้สึกว่าการที่เราสายเป็นเรื่องแน่นอน
사람의 미래는 없습니다. แต่ก็แปลว่าเขาคนนั้นเนี่ยที่สายเนี่ยคือไม่มีอนาคตแล้ว 근데 한 사람이 늦었어요. แต่ถ้าเกิดว่ามีหนึ่งคนที่แบบสาย 이 사람이 왜 늦었지? แล้วคนเนี่ยที่แบบที่มานัดว่าทำไมคนนี้สายล่ะแปลกจัง 무슨 일이지? เขาน่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า 사람이 ทุกคน 놀라고 기다림 성공한 겁니다. ท่านแบบตกใจที่คนนี้มาสายแล้วก็รอเขาเนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นคือสำเร็จ 이렇게 세상의 믿음, 약속도 믿음도 중요하다면요. แน่นอนว่าในโลกเนี่ยในเรื่องของความสำคัญในเรื่องของคำ 하나님의 약속은 더 중요한 거고 คำสัญญาของพระเจ้าก็ต้องสำคัญมากกว่านั้น 그 믿음은요 훨씬 더 중요한 ค 겁니다. วามเชื่อของพระเจ้าก็สำคัญยิ่งกว่านั้น 그래서 하나님이 저와 여러분들을 นั้นพระเจ้า 약속의 대상자로 삼으셨다는 거예요. พระเจ้าได้ตั้งเราค่ะให้เป็นคนที่พระเจ้าจะสัญญาด้วย 그래서 여러분들이요 ดังนั้นพวกเรา 그걸 알려면 교회를 알아야 เพื่อ 됩니다. ที่จะรู้เรื่องนี้เราต้องรู้จักคริสตจักร 여러분 교회의 시작은요 구약의 성막이었어요. เพราะว่าจุดเริ่มต้นนะคะของคริสตจักรเนี่ยจะต้องมีเดิมเริ่มต้นมาจาก 성막이 왜 필요했냐? ทำไมจำเป็นต้องมีเต็นท์ผ้าป่า 희생을 드려야 돼요. ก็เพื่อที่ได้เนี่ยเราจะถวายเครื่องสักการะบูชาที่สละชีพ 희생 제사가 뭐냐? อะไรคือเครื่องสักการะบูชาที่ต้องสละชีพตัวเอง 피가 있는 예배를 드리는 겁니다. หมายถึงว่าเป็นการถวายน้ำสการค่ะที่มีการหลั่งเลือด 그러니까 죄를 지은 인간이 하나님 앞에 나갈 수 없기 때문에 เพราะว่ามนุษย์เนี่ยทำบาปแล้วเพราะมนุษย์เป็นคนบาปถึงไม่สามารถมาอยู่ต่อหน้า 동물을 죽임으로 그 피를 통해서 내 죄를 대신하는 거예요. ก็เลยต้องฆ่าสัตว์ค่ะแล้วก็เลือดของสัตว์เนี่ยมันก็เป็นการหลั่งเลือด 근데 이 성막을 언제 지었느냐? แล้วเต็นท์ผ้าป่าเนี่ยถูกสร้างขึ้นเมื่อไหร่ 강야에서 지었어요. สร้างขึ้นในถิ่นทุรกันดาร 강야길에 하나님이 성막을 지을 것을 약속하시고 พระ 명령하셨어요. เจ้าทั้งสั่งนะคะแล้วก็สัญญาเลยว่าจะให้ชนอิสราเอลเนี่ย 그래서 이스라엘 사람들은요 เพราะแบบนี้ค่ะชนชาติอิสราเอล 성막을 중심으로 살아야 돼요. เขาถึงจะต้องใช้ชีวิตโดยมีศูนย์กลางของเขาเนี่ยอยู่ที่คริสตจักร 그 넓은 강야길을 가면서 เขาไปในถิ่นทุรกันดารที่มันกว้างเนี่ย 그 강야길을 가는 유일한 방법이 뭐냐? แล้ววิธีการที่เขาจะสามารถใช้ชีวิตอยู่รอดในถิ่นทุรกันดารได้ 성막을 중심으로 살아야 돼요. ต้องใช้ชีวิตโดยมีศูนย์กลางที่เป็นพระพา 다른 말로 하면 성막 중심이 아니면 หรือถ้าพูดเป็นอีกคำนะคะถ้าเขาไม่มีศูนย์กลางที่เป็นพระพา 강야길에 모두 죽는 겁니다. ทุกคนเลยจะตายอยู่ในถิ่นทุรกันดาร 그래서 이스라엘 사람들의 선택은요 하나밖에 없었어요. นั้นการเลือกของอิสราเอลถึงมีแค่อย่างเดียวเท่านั้น 성막인가 강야인가. หรือว่าจะเลือกเป็นพระพาหรือจะเลือกถิ่นทุรกันดาร 그 강야길을 가는데 오직 성막만이 유일한 선택이에요. เพราะในทางของถิ่นทุรกันดารเนี่ยทางเดียวที่เขาจะเลือกได้มีเพียงแค่เป็นพระพาเท่านั้น 그 성막이요 성전으로 발전이 된 แล้ว 겁니다. จากเป็นพระพาเนี่ยก็พัฒนากลายมาเปลี่ยนเป็นพระวิหาร 이 성전 안에는요 แล้วภายในพระวิหารค่ะ 언약이 있어요. มีพระสัญญาอยู่ในนั้น 그 언약궤가 있어요. มีหีบพันธสัญญาอยู่ในนั้น 그 언약궤 안에는요 แล้วในหีบพันธสัญญา 그 십계명의 돌판이 있고 มันจะมีศิลาค่ะที่จารึกบัญญัติสิบประการ 그 아론의 쌍난 지팡이가 있고요. แล้วก็มีไม้เท้าที่ออกดอกตูมของอาโรน 만나 담은 항아리가 แล้ว 있어요. ก็มีโถที่บรรจุมานา 이게 전부 언약의 상징이고 언약의 의미입니다. ทั้งหมดนะคะคือสัญลักษณ์ที่เล็งถึงพระสัญญาเป็นความหมายที่เล็งถึง 근데 그 성전의 시대 때에는요 แล้วพอมาถึงยุคของพระวิหาร 늘 신전이 함께 했어요. พระวิหารเนี่ยจะอยู่ร่วมกับวิหารเทพอยู่ตลอด 그래서 마태복음 16장에 보면 ถ้าเราไปดูนะคะในพระธรรมมัทธิวบทที่ 16 저와 여러분들이 매일 예배 때마다 고백하는 그 말씀입니다. เป็นพระชนะที่ทุกครั้งเลยเรามานั่งสการเราจะสารภาพออก 세상은 나를 누구라 하느냐? มาว่าตอนเนี้ยโลกหรือว่าผู้คนในโลกเนี่ยว่าเราเป็นใคร 세상은 엘리야요, 예레미야요, ในโลกเนี่ยบอกว่าเป็นเยเรมีนะเป็นเอลียานะ 많은 선지자 중에 하나라고 เขา 이야기합니다. บอกว่าเป็นแค่หนึ่งในบรรดาผู้เผยชนะ 근데요, แต่ว่า 그 선지자가 เขา 아니에요. ไม่ได้เป็นแค่ผู้เผยชนะ 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ 그 얘기가요. แล้วคำพูดนี้ 내용은 뭐냐? เนื้อหาจริงๆคืออะไร 성전의 머리가 되신 성전의 실제 주인이 되신 그 그리스도냐? อาจจะเป็นพระคริสต์ผู้เป็นเจ้าของที่แท้จริงของคริสต์จักรเป็นศีรษะ 화려하게 만들어진 로마 황제의 신전이냐? วิหารเทพค่ะที่เป็นวิหารของโรมเนี่ยที่ดู
이 두 가지를 중에 하나를 선택해야 되는 거예요. ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในเรื่องของพระวิหารกับวิหารเทพ 아직 영광을 받지 않았기 때문에 เพราะอะไรเพราะยังไม่ได้เห็นเกียรติหรือว่าสิริ 그저 육신의 눈으로 보면 ถ้าดูแค่เนื้อหนัง 목수에 불과한 พระองค์เนี่ยก็เป็นเหมือนแค่ลูกของช่างไม้ 예수. เป็นพี่เยซู 그렇지만 실제 만왕의 왕 되신 예수. แต่แท้จริงพระองค์ก็คือกษัตริย์เหนือกษัตริย์ที่เป็นเยซู 그 예수가 진짜 왕이냐? แล้วเยซูพระเยซูผู้เนี่ยใช่กษัตริย์แท้ไหมหรือ 최고의 나라 로마라는 나라의 황제가 진짜 왕이냐 이거예요. หรือจักรพรรดิโรมที่เป็นจักรพรรดิที่ครองประเทศโรมนั่นแหะคือกษัตริย์แท้คนไหน 여러분들은 누가 진짜 แล้ว 왕입니까? เราล่ะคะเราคิดว่าใครคือกษัตริย์แท้ 우리 하민이 누가 진짜 왕이에요? อามีนคิดว่าใครเป็นกษัตริย์แท้คะ 그리스도가 왕이죠? พระคริสต์ถูกไหมที่เป็นกษัตริย์แท้ 맞아요. 그리스도가 왕이에요. ถูกต้องพระคริสต์เป็นกษัตริย์แท้ 저와 여러분들은 분명히 이 시간 그리스도가 왕임을 고백합니다. ในเวลาเนี่ยพวกเราชัดเจนอยู่แล้วที่สารภาพออกมาว่าเยซูคริสต์คือกษัตริย์ 문제는 แต่ปัญหาของเรา 그 왕은 여기서도 왕이고 바깥에 나가서도 เราต้อง 왕이에요. ให้พระองค์เป็นกษัตริย์ทั้งในที่นี่และเมื่อออกไปพระองค์ก็ต้องเป็นกษัตริย์ของเรา 그 왕은 처음부터 만왕의 왕이셨고 앞으로도 영원한 만왕의 เพราะ 왕이에요. พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ตั้งแต่แรกและต่อไปในอนาคตพระองค์ก็จะเป็นกษัตริย์นิรันดร์ 문제는 세상이 그것을 인정하지 않는 거요. แต่ปัญหาคือว่าโลกไม่ยอมรับเรื่องนี้ 더 큰 문제는 และปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคือ 믿는 우리가 이 교회 안에서만 말씀 들을 때만 왕이 되는 พวกเรา 사실이에요. ที่เป็นผู้ที่เชื่อนี่แหละก็ให้พระองค์เป็นแค่กษัตริย์ตอนที่เราฟังเมสเสจแค่อยู่ตอนนี้ที่นี่เท่านั้น 우리의 고백이 안에서도 바깥에서도 변함이 없는 그날 ฉะนั้นในวันที่คำสารภาพของเราทั้งที่ข้างในนี้กับข้างนอกไม่เปลี่ยนแปลง 그날이 살아있는 언약이 내 삶 속에 체험되어지는 날입니다. ในวันนั้นแหละเราจะมีประสบการณ์กับพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่จริงๆเลย 그 성전이요 교회가 됐어요. แล้วจากวิหารนั้นก็กลายเปลี่ยนมาเป็นคริสตจักร 교회는 복음이 있는 것이 교회입니다. คริสตจักรคือที่ที่มีความประเสริฐ 그래서 그 복음 가지고 말씀 가지고 기도하는 것이 교회입니다. ที่ที่ถือครองความประเสริฐถือครองพระชนะและอธิษฐานที่นั่นคือคริสตจักร 그래서 사람들을 살리는 것이 교회예요. พอแบบนี้ที่เรียกว่าผู้คนก็คือคริสตจักร 여기서도 우리는 선택을 해야 됩니다. ในตรงนี้เราก็ต้องเลือกเหมือนกัน 교회인가 세상인가. ว่าเราจะเลือกคริสตจักรหรือเราจะเลือกโลก 하나님은요 พระเจ้า 우리보다 훨씬 막강한 힘을 갖고 있는 이 세상을 우리 교회에 맡기셨어요. ในกำลังนะคะที่มีที่แบบมหาศาลมากพระเจ้าเนี่ยได้มอบกำลังเนี่ยให้กับคริสตจักร 이 세상의 미래는요 교회에 달려 แล้ว 있습니다. ก็อนาคตของโลกขึ้นอยู่กับคริสตจักร 그래서 세상 가운데 있었던 우리를 먼저 끄집어 내신 เพราะแบบ 거예요. นี้พวกเราที่อยู่ในโลกพระเจ้าถึงแยกเราหรือนำเราออกมาก่อน 그래서 우리는 이 시대에 선택을 해야 됩니다. เพราะแบบนี้ค่ะในยุคนี้เราต้องเลือก 교회인가 ว่า 세상인가. เราจะเลือกคริสตจักรหรือเราจะเลือกโลก 그래서 여러분들이요 세상보다 신전보다 강야보다 더 성막이 성전이 교회가 더 크게 보인다. งั้นถ้าเกิดว่าเรามองเห็นนะคะมองเห็นเต็นท์พระพาพระวิหารและคริสตจักรเนี่ยใหญ่กว่าดินโนกันดารวิหารเทพแล้วก็โลก 문제가 와도 상관없고 갈등이 와도 상관없고 위기가 와도 상관없습니다. แม้จะมีวิกฤตมีความขัดแย้งมีปัญหาเข้ามาสำหรับเราจะไม่เป็นอะไรเลย 성막 시대에도 성전 시대에도 교회 시대에도요 언제든지 문제도 있었고 위기도 있었고 갈등도 แต่ 있었어요. ไม่ว่าจะเป็นยุคของเต็นท์พระพายุคของพระวิหารหรือยุคของคริสตจักรค่ะไม่ว่าเมื่อไหร่ก็มีปัญหาค่ะมีความขัดแย้งก็มีวิกฤต 그러나 언제 문제가 되고 언제 문제가 되지 않느냐 แต่ตอนไหนล่ะที่ปัญหาเป็นปัญหาและตอนไหนที่ปัญหาไม่เป็นปัญหา 그거는요 저와 여러분들이 교회를 알 때입니다. คือตอนที่เรานั้นรู้จักคริสตจักรจริง 우리가 진짜 교회를 알면 ๆเพราะถ้าเรารู้จักคริสตจักรจริง 더 이상 우리가 이 땅 살아가면서요 ๆเราที่ใช้ชีวิตในโลกใบนี้เนี่ย 문제가 없는 게 아니라 문제가 안 돼야 됩니다. จากนี้ไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่มีปัญหาเราจะมีปัญหาแต่ปัญหาจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเรา 갈등이 있어도 갈등이 문제가 안 돼야 돼요. ถึงแม้จะมีความขัดแย้งค่ะแต่ความขัดแย้งจะไม่เป็นปัญหาให้กับเรา 위기가 오면 진짜 위기가 아니라 그게 기회가 돼야 됩니다. แล้ววิกฤตที่เข้ามาไม่ใช่วิกฤตแท้ค่ะแต่วิกฤตก็คือโอกาส 그것을 실제 체험하고 실제 고백한 사람이 바로 우리가 보는 사도 바울입니다. คนนะคะที่มีประสบการณ์เรื่องนี้จริงๆและสารภาพเรื่องนี้ออกมาจริงๆนั่นก็คือเปาโลค่ะอัครทูตเปาโลที่เราได้ดูชีวิตของพวกเขาอยู่ในตอนนี้ 그래서 그 내용을 보면은요. งั้นถ้าเราไปดูในเนื้อหา 이제 사도 바울이 고린도 교회에서를 포함해서 사역을 할 때 ก็เป็นช่วงเวลาที่เปาโลเนี่ยทำภารกิจร่วมกับสมาชิกที่เรียกจากโครินธ์
당시의 문화상으로는요. ถ้าเราย้อนไปดูในเรื่องของวัฒนธรรมในสมัยนั้น 지금도 마찬가지지만 หรือถ้ามาเปรียบปัจจุบันก็อาจจะยังมี 자기 자신을 소개하는 자천서가 있고 다른 사람을 소개하는 추천서가 있어요. จะมีจดหมายด้วยกันสองอย่างนะจดหมายอย่างแรกเนี่ยเป็นจดหมายที่เราใช้แนะนำตัวเราเองต่อผู้อื่นกับจดหมายอย่างที่สองคือจดหมายที่เราแนะนำคนอื่นแนะนำผู้อื่นเนี่ยให้กับอีกคนหนึ่ง 바울의 반대편에 속했던 사람들이 바울한테 요구를 하는 겁니다. แล้วก็ในเรื่องราววันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่บรรดาผู้คนที่อยู่ฝ่ายค้านเปาโลเนี่ยได้ทำการโจมตีเปาโล 당신이 진짜 사도가 맞다면 ก็คือพูดไม่ดีกับเปาโลนะคะว่าถ้าเปาโลเนี่ยใช่อัครทูตจริง 자천서 내지는 추천서 갖고 오라. ๆว่าอย่างน้อยก็เอาจดหมายมาเป็นจดหมายแนะนำตัวเองก็ได้หรือจดหมายที่คนอื่นแนะนำมาเอามาด้วย 근데요 바울은요 แต่เปาโล 자천서와 추천서를 쓰지 않았어요. เขาไม่ได้เขียนเลยค่ะไม่ได้เขียนทั้งจดหมายที่แนะนำตัวเขาเองหรือจดหมายที่คนอื่นแบบแนะนำเขาให้ 그는 그때 당시 문화를 갖다 무시한 것이 아니라요. ซึ่งการที่จะทำแบบนี้ก็ไม่ได้แปลว่าเขากำลังดูถูกวัฒนธรรมในสมัยนั้น 바울에게 그 추천서와 자천서를 써갖고 오려는 그 사람들의 그 의도, 마음의 뜻을 알았기 때문에 เพราะ 그래요. ว่าเปาโลรู้ใจค่ะรู้ความตั้งใจลึกๆของผู้คนเหล่านั้นอ่ะที่บอกให้เปาโลเขียนจดหมายมาดี 원망하고 불평하는 사람들은요. คนที่บ่นนะคนที่แบบไม่พอใจผู้คนเหล่านั้น 그 기준이 자기입니다. มาตรฐานจริงๆคือตัวเขาเอง 그렇기 때문에 어떤 상황에서도 원망하고 불평해요. เพราะแบบนี้ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพการแบบไหนหรือทำแบบไหนให้เขาก็ยังคงบ่นค่ะยังคงไม่พอใจอยู่ดี 그걸 알기 때문에 แล้วเพราะว่าเปาโลรู้เรื่องนี้ 사도 바울은요. อัครทูตเปาโล 글로 추천서와 자천서를 쓴 게 아니에요. ก็เลยไม่ได้เขียนจดหมายแนะนำตัวเนี่ยหรือว่าจดหมายแนะนำผู้อื่นเนี่ยออกมานะคะโดยตัวอักษร 고린도 교회 교인들을 보고요. แต่ว่าพวกเขาเนี่ยมองไปที่สมาชิกเพื่อจากโครินธ์ 당신네들이 나의 추천서요. เขาก็บอกไปแบบนี้ว่าพวกท่านนั่นแหละคือจดหมายแนะนำตัวของเรา 고린도 교인들에게는 자기 자신이 그들의 추천서라는 겁니다. เขาบอกว่าคนที่เป็นสมาชิกเพื่อจากโครินธ์เนี่ยแหละค่ะคือจดหมายแนะนำตัวของเขา 맞는 거죠. นั่นถูกต้องแล้วที่เขาบอกแบบนั้น 우리 쭈이 전도사가 한국에 갔으면요. ให้ยกตัวอย่างนะคะผู้ช่วยสิริพันธ์ยุ้ยเนี่ยไปที่เกาหลี 쭈이 전도사가 ถ้าสมมติว่าไปที่นั่นนะ 쭈이 전도사 입장에는 제가 보이지 않는 추천서입니다. ในมุมมองของจุ้ยนะคะคนที่เขียนจดหมายแนะนำจุ้ยเนี่ยก็คืออาจารย์นั่นเองที่ส่งมา 저한테는요. แล้วสำหรับอาจารย์ 쭈이 전도사가 또 추천서입니다. จุ้ยนั่นแหละก็คือจดหมายแนะนำตัวให้กับอาจารย์ 다른 사람들이 볼 때 คนอื่น 쭈이 전도사를 보면서 저를 동시에 보고 ขณะที่เขามองดูจุ้ยก็มองเห็นอาจารย์ด้วย 저를 보면서 동시에 쭈이 전도사를 보는 ในขณะ 겁니다. ที่คนอื่นมองที่อาจารย์ก็เห็นจุ้ยด้วยเหมือนกันเห็นเป็นพร้อมกัน 제가 한국에서 อย่างอาจารย์ออกไปเกาหลี 아주 이상한 평가가 나 있다 그러면요. ถ้าสมมติอาจารย์นะครับได้การประเมินจากเกาหลีแบบแปลกๆว่าอาจารย์คนแปลก 쭈이 전도사의 추천서가 될 수 없지요. ๆถ้าเป็นอย่างนั้นอาจารย์ก็ไม่มีทางค่ะที่จะเป็นจดหมายแนะนำตัวให้จุ้ยได้ 근데 평가가 좋다면 แต่ถ้าเกิดว่ามีการประเมินแบบดี 쭈이 전도사가 굳이 글로 써가지 않아도 ถ้าเป็นแบบนั้นอาจจะไม่ต้องเขียนเป็นจดหมายที่เป็นเขียนอักษรออกมาก็ได้ 제가 쭈이 전도사의 추천서가 되는 겁니다. อาจารย์ก็จะกลายเป็นจดหมายแนะนำตัวให้จุ้ยอัตโนมัติ 그래서 우리의 삶은요. นั้นชีวิตของเรา 교회를 아는 자가 คนที่รู้จักคริสตจักร 교회에 헌신하는 그 시작이 뭐냐? จุดเริ่มต้นของการอุทิศตัวให้คริสตจักรเริ่มต้นมาจากไหน 내가 상대방의 추천서가 되고 상대방이 나의 추천서가 되는 เริ่ม 겁니다. จากการที่เราเนี่ยแหละเป็นจดหมายฝากให้กับคนอื่น และคนอื่นเนี่ยเป็นจดหมายฝากให้กับเรา 글로 쓰는 추천서보다 มากกว่าการเขียนจดหมายฝากเป็นตัวอักษร 실제 삶 속으로 드러나는 추천서지요. แต่เราจะต้องเป็นจดหมายแนะนำตัวที่มันออกมาเป็นชีวิตจริง 그런가 하면요. 바울은 ๆ แล้วเปาโล 그 향락의 도시 고린도에 ในเมืองที่เป็นเมืองท่าแบบเป็นท่าเรือเนี่ยเมืองโคลินธ์ 고린도 교회가 세워진 그 자체가 추천서라 그랬어요. เขาได้บอกแบบนี้ว่าการที่เขาก่อตั้งคริสตจักรโคลินธ์นั่นแหละเป็นหลักฐานแล้วก็เป็นจดหมายแนะนำตัวที่แท้จริงของเขา 세상만을 쫓아가는 그 세상에 빠진 그 고린도 지역에 พื้นที่โคลินธ์ที่ตกลงไปอยู่ในการล่อลวงของโลกเนี่ย 그리스도 복음을 아는 그 세워진 그 교회 고린도 교회 세워진 자체가 추천서라 การที่ 했습니다. เขาสามารถแต่งตั้งคริสตจักรโคลินธ์ที่มาเป็นคริสตจักรที่รู้จักเขาเสริมรู้จักพระคริสต์การทำแบบนั้นของเขานั่นแหละคือจดหมายแนะนำตัวเขาเองนะ 저와 여러분들이 하나님의 은혜로 여기에 교회를 세웠어요. ฉะนั้นพวกเราทุกคนนะคะโดยพระคุณของพระเจ้าก็เลยเกิดการก่อสร้างคริสตจักรนี้ขึ้นมา 여러분들이 어디를 가시면 แล้วถ้าสมมติว่าเราต้องไปที่ไหน 여러분들의 교회는 여러분들의 진짜 추천서가 되는 겁니다. คริสตจักรของเราเนี่ยแหละจะเป็นจดหมายแนะนำตัวที่แท้จริงให้กับ
다른 사람들은요, 여러분보다 여러분들이 섬기는 교회를 더 먼저 봅니다. นั้นคนอื่นนะคะเขาจะมองดูเนี่ยก่อนที่จะมองดูเราเขาจะมองดูคริสตจักรที่เราเหมือนรับใช้อยู่หรืออยู่ที่นี่ก่อน 그게요, 바울이 추천서를 대신한 거였어요. ซึ่งอันเนี้ยเปาโลก็ใช้เรื่องนี้แหละเป็นจดหมายแนะนำตัวนะคะแทนจดหมายแนะนำตัวเขา 근데 더 중요한 거는 뭐냐면 แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไร 바울의 고백은요, คำสารภาพของเปาโลเอง 그 고린도 교회를 내가 세우고 고린도 교회 교인들이 세운 것이 아니고 เขาสารภาพออกมาว่าคริสตจักรโครินธ์เนี่ยไม่ใช่คริสตจักรที่เขาก่อตั้งขึ้นมาเองหรือสมาชิกคริสตจักรนั้นเป็นผู้ที่ก่อตั้ง 그리스도가 세워주셨는데 우리는 거기에 조금 시중 들고 보탬이 됐다는 겁니다. แต่ผู้ที่ก่อตั้งจริงคือพระคริสต์ต่างหากแล้วพวกเขาเนี่ยเป็นเพียงแค่คนที่อยู่ข้างๆคอยช่วยเหลือพระองค์แค่ถูกใช้จากพระองค์แค่นั้นเอง 여러분 그 추천서는요, 사람도 보지만 하나님도 보세요. งั้นในเรื่องของจดหมายแนะนำตัวนะคะทุกท่านผู้คนอาจจะมองดูจดหมายนั้นแต่พระเจ้าเองก็มองเหมือนกัน 그 바울의 중심 고백이 진짜 추천서지요. งั้นศูนย์กลางจิตใจในการสารภาพของเปาโลนี่แหละคือจดหมายแนะนำตัวที่แท้จริง 그걸 오늘 성경은 뭐라고 얘기했냐? 글로 쓴 추천서가 아니라 성령으로 쓴 추천서라고 얘기하는 겁니다. ทีนี้หันคัมภีร์วันนี้ถึงบอกไปว่าเนี่ยไม่ใช่จดหมายแนะนำตัวที่เขียนด้วยตัวอักษรแต่เป็นการเขียนโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 글로 쓴 추천서는요, 어느 날 시간이 지나면 희미해지고 จ 없어집니다. ดหมายแนะนำตัวที่เขียนด้วยตัวอักษรค่ะวันหนึ่งค่ะมันจะถูกลบออกไปหรือเลือนลางหายไป 근데요, 성령으로 쓴 추천서는요, 영원히 남습니다. แต่จดหมายแนะนำตัวที่เขียนโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์อาจจะล้มลุกไปจนถึงนิรันดร์ 이 추천서를 이해한 사람은요, นั้นคนที่เข้าใจจดหมายแนะนำตัว 자기의 삶에 자기의 신앙생활에요, ในชีวิตการใช้ชีวิตของเขาหรือการดำเนินชีวิตในความเชื่อของเขา 만족할 수 있습니다. เขาจะมีความพึงพอใจ 한국어로는 만족으로 돼 있고 태국어로는 확신으로 돼 있더라고요. คือในภาษาเกาหลีใช้คำว่าพึงพอใจนะคะแต่ว่าในพระคัมภีร์ไทยเนี่ยจะใช้เป็นคำว่ามั่นใจนะคะความมั่นใจ 비슷한 의미로 생각했을 때요, เวลาที่เรามาดูในความหมายที่คล้ายคลึงกัน 여러분들이 먼저 만족이라는 것이 뭐냐? อย่างแรกเลยที่เวลาเราบอกเราพึงพอใจเนี่ย อี เราพึงพอใจอะไร 만족한다는 것은요, คำว่าพึงพอใจ 감당한다는 거예요. หมายถึงการรับมือได้นั่นเองหรือจัดการได้ 제가 목사가 될 수가 있느냐? อาจารย์สามารถเป็นศิษย์บาลได้ไหม 자격으로 보면 없어요. ถ้าเทียบกับคุณสมบัติเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้ได้ 근데 하나님이 시키셨기 때문에 감당하는 거예요. พระเจ้าใช้ค่ะพระเจ้าบอกให้เป็นเพราะเนี่ยอาจารย์ก็ต้องรับมือสิ่งนี้ 우리 장로님들이 정말 장로될 자격이 있느냐? แล้วต่อมาบรรดาผู้ปกครองล่ะมีคุณสมบัติพอที่เป็นผู้ปกครองได้ไหม 자격이 안 될 수도 있어요. คุณสมบัติอาจจะไม่ได้ก็ได้ 그러나 하나님이 แต่พอพระเจ้า 장로로 부르셨기 때문에 พระเจ้าเรียกให้มาเป็นผู้ปกครอง 부족한 나를 책임지신다고 하셨기 때문에 แล้วพอพระเจ้าบอกแล้วพระเจ้าจะรับผิดชอบหรือรับรองเราที่ขัดสนนี้ 그걸 믿고 เราเชื่อ 감당하는 เชื่อ 거예요. แล้วก็รับมือหรือว่ารับผิดชอบในหน้าที่ตรงนั้น 이게 겸손입니다. นี่แหละเป็นการถ่อมใจ 참 겸손은요, การถ่อมใจแท้ 원래 나는 할 수 있는 자격이 없지만 แน่นอนดั้งเดิมเนี่ยตั้งแต่แรกเราไม่ได้มีความสามารถที่สามารถทำได้ 하나님이 교회가 나를 부르셔서 세웠기 때문에 แต่เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเรียกเราแค่จากเรียกเราแล้วแต่งตั้งเราขึ้น 감당하겠노라고 พระเจ้าบอกให้เราเนี่ยรับมือนะหรือว่ารับผิดชอบในสิ่งนี้ 하나님 앞에서 믿음의 고백을 하는 ให้เรารับมือสิ่งนี้แล้วก็สารภาพความเชื่อออกมาต่อหน้าพระเจ้า 이게요, 진짜 겸손이에요. นี่แหละเราเรียกว่าเป็นการถ่อมใจแท้ 그래서 우리는요, งั้นต่อมาพวกเรา 그리스도 앞에서 하나님을 향하여. พวกเราถึงอยู่ต่อหน้าคริสต์ค่ะแล้วมุ่งไปสู่พระเจ้า 그래서 원래는 감당할 수 없는데 เพราะตั้งแต่แรกเนี่ยเราทำไม่ได้ไม่สามารถทำไม่ได้ 그리스도께서 나를 불러주셨기 때문에 แต่เพราะว่าคริสต์เรียกเรา 감당한다는 เรา 거예요. ถึงรับมือหรือว่าเผชิญกับสิ่งนี้ 반면에 우리가 그리스도를 통해서 하나님을 향해서 만족하고 확신해야죠. จริงๆเราจะต้องพึงพอใจค่ะหรือว่าความมั่นใจนะคะโดยพระคริสต์แล้วก็พุ่งไปสู่พระเจ้า 나로부터 시작된 확신, 나로부터 시작된 만족은요, แต่ถ้าพูดอีกฝั่งหนึ่งนะคะมันเป็นความมั่นใจหรือความพึงพอใจที่เริ่มต้นจากตัวเราเอง 위험한 겁니다. เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมาก 그 만족은요, ความพึงพอใจแบบนั้น 복음보다 앞서고 진리보다 앞서면은요, ถ้าให้นำหน้าข่าวประเสริฐให้นำหน้าความจริง 그거는 반드시 무너질 수밖에 없는 거예요. ท้ายค่ะท้ายที่สุดแล้วจะล้มลงอย่างไม่มีทางที่จะใดเลย 뿐만 아니라 내 확신을 가지고 다른 사람까지 확신을 시킨다면은요, แล้วไม่ใช่แค่นี้ถ้าสมมติเรามั่นใจแล้วเราไปสร้างให้คนอื่นมั่นใจด้วยกับเราอีก 그거는요, 자기도 죽고 다른 사람도 죽이는 겁니다. สิ่งนี้มันเป็นการฆ่าตัวเองฆ่าคนอื่นไปด้วย 앞으로 시대는요, เพราะว่ายุคในอนาคตค่ะยุคข้างหน้า 그
그렇게 확신을 하는 사람들이 많이 나올 수 있어요. จะมีคนที่มั่นใจมากๆแบบเนี้ยเกิดขึ้นเยอะมาก 그렇게 만족하는 사람들이 많이 나올 수 หรือ 있어요. มีคนที่พอใจมากๆเนี่ยแบบเนี้ยเยอะมาก 근데 그게 그리스도로 말미암아 하나님을 향한 확신이고 만족이어야죠. แต่ว่าในเรื่องของความพึงพอใจและความมั่นใจเนี่ยจะต้องมาโดยพระคริสต์แล้วก็มุ่งไปหาพระเจ้า 자기의 능력으로부터 แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มมาจากแค่ความสามารถของตัวเอง 우린 그걸 거짓 선지자, 거짓 사도라 그러는 เรา 겁니다. จะเรียกผู้คนเหล่านี้นะคะว่าเป็นอัครทูตปลอมหรือเท็จนะคะหรือเป็นผู้เผยชนะเท็จ 여러분 그 시대가 왔고 그 시대가 오고 있어요. ยุคนี้เข้ามาถึงแล้วค่ะทุกคนแล้วก็กำลังมาอยู่เรื่อย 그래서 여러분들이 확실하게 알 수 있는 방법은 뭐냐? ๆวิธีการที่เราจะรู้ได้อย่างชัดเจนเลยคืออะไร 내가 확실한 걸 붙잡고 있는 거예요. การที่เรามั่นใจค่ะแล้วเรายึดสิ่งที่เป็นของแท้เอาไว้ 그래서 여러분들의 확신 중에 확신이 뭐냐? และความมั่นใจหรือความมั่นใจของพวกเราคืออะไร 여러분들 존재입니다. คือการที่เราเนี่ยมีตัวตนอยู่ 최고의 확신이 어디서부터 오느냐? ความมั่นใจที่เยี่ยมยอดที่สุดของเรามาจากที่ไหน 여러분들의 존재에 대한 확신에서 와야 돼요. ต้องมาจากการที่เรามั่นใจในการที่เรามีตัวตนอยู่ 우리 아까 탐 목사님 기도하신 것처럼 เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่ศรีธรทองนะคะได้เป็นตัวแทนให้ฐาน 우리는요 ว่าพวกเรา 죄로 인해서 เนื่องจากความบาปแล้วเนี่ย 죽어야 되고 เราต้องตาย 심판받아서 지옥에 가야 되는 존재였어요. เป็นตัวตนที่ต้องตายนะคะแล้วก็ต้องถูกพิพากษาให้ตกดินไฟนรก 그런 우리가 พวกเราที่เป็นแบบนั้น 그리스도 때문에 เพราะพระคริสต์ 구원받아 응답을 받고 เรากลับได้รับความรอดได้รับคำตอบ 축복받아서 천국의 소망을 가진 자로 살아가는 거예요. ได้รับพระพรค่ะแล้วก็ได้มีความหวังในการที่จะไปสวรรค์ 여러분 พวกเรา 구원은요 모든 사람이 받을 수 있어요. ความรอดนะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถได้รับหมดเลย 근데 그 구원에 조건이 있어요. แต่การจะรับความรอดมีเงื่อนไขนะ 그 구원받는 자의 그 자격이 있어요. คนที่จะรับความรอดเนี่ยมีเงื่อนไขอยู่มีคุณสมบัติที่เขาจะต้องได้รับความรอดอยู่ 아침에 얘기하니까는요 พอพูดไปในตอนเช้า 구원의 조건이 뭐냐니까 พออาจารย์ถามไปนะคะตอนรอบเช้าเนี่ยถามว่าโอ้ยเงื่อนไขการรับความรอดคืออะไร 당연히 그리스도 ก็แน่นอนว่ามีคนตอบว่าเป็นพระคริสต์ 맞죠? 당연히 구원하실 자는 แน่ 그리스도죠. นอนพระคริสต์คือผู้ที่ให้ความรอดนะคะที่ทำความรอด 구원하시는 자는 유일한 그리스도지만 แน่นอนผู้ที่ให้ความรอดกับเรามีเพียงแค่ผู้เดียวเท่านั้นคือพระเยซูคริสต์ 구원받을 자의 조건은 뭐냐? แต่เงื่อนไขค่ะของผู้ที่จะรับความรอดนี่คืออะไร 한 가지입니다. แค่ข้อเดียว 죄인이에요. คือเขาเป็นคนบาป 죄인이 구원받는 거예요. คนที่รับความรอดคือคนบาปคนบาป 의인은 구원받을 일이 없어요. ถ้าเป็นคนชอบทำไม่มีเหตุผลหรือว่าไม่มีเรื่องที่ต้องไปรับความรอด 저와 여러분들이 언제 구원받았느냐? แล้วพวกเราหลังเรารับความรอดมาเมื่อไหร่ 내가 죄인 되었을 때, ตอนที่เรายังคงเป็นคนบาปอยู่ 내가 죄인임을 고백할 때 구원받은 ตอน 거예요. ที่เราสารภาพว่าเราเป็นคนบาปในตอนนั้นแหละเราได้รับความรอด 그래서 구원받기 이전은 지옥 갈 수밖에 없는 존재였는데 เราเคยเป็นตัวตนเนี่ยก่อนที่จะรับความรอดเคยเป็นตัวตนที่ต้องตกนรกแต่ไม่มีทางเลี่ยงใด 구원받고 나니까 천국 가는 존재로 바뀐 หลังจากที่เรารับความรอดแล้วเราเปลี่ยนค่ะเป็นตัวตนที่ต้องไปแผ่นดินสวรรค์ 여러분 존재의 확인입니다. และนี่คือความมั่นใจในการมีตัวตนของเรา 거기에 대한 확신이 แล้วความมั่นใจในเรื่องนี้เนี่ย 거짓과 참을 구별할 수 있는 유일한 เป็น 거예요. ทางเดียวเท่านั้นที่เราสามารถแยกของปลอมกับของแท้ได้ 여러분들 우리가 인생을 살고 있어요. ตอนนี้นะคะพวกเรามีชีวิตอยู่ถูกไหมกำลังดำเนินชีวิต 우리 앞에 계신 정장로님이 이 자기의 그 달란트를 가지고 การผู้ปกครองชงนะคะที่นั่งอยู่ข้างหน้าก็ใช้ตารางที่มี 일을 하신 지 20년 넘었어요. ในการทำงานนะคะมากกว่า 20 ปีแล้ว 우리 텁 장로님이 แล้วก็ผู้ปกครองท็อป 자기 전문성을 가지고 일하신 지가 30년이 넘었어요. เราใช้ความสามารถหรือทักษะที่มีนะคะในการทำงานมากกว่า 30 ปี 우리 랩런트들이 보기엔 되게 길죠. แล้วแลมแนเนี่ยอาจจะมองว่าอุ๊ยดูเป็นเวลาที่ยาวนานมาก 요거를 경력서라고 서류를 만들면 아주 간단해요. ๆถ้าเราจะให้เขียนนะคะเป็นเอกสารนะคะออกมาหรือเขียนเป็นใบประสบการณ์ออกมานะคะ 자, 2000년도서부터 만들었다고 칩시다. ยกตัวอย่างสมมุติว่าเริ่มตั้งแต่ปี 2000 นะคะ 시작한 것부터 지금까지 ตั้งแต่เริ่มมาจนถึงตอนนี้ 오래 일했는데 เรารู้สึกว่ามันนานนะ 그걸 글로 표현하면요. แต่พอมันเขียนเป็นตัวอักษร 요거 하나예요. 요거 하나. ก็แค่ต่างกันแค่ตัวนี้ตัวเดียวเอง 아니면 요거 하나예요. หรือไม่ก็เป็นตัวนี้นะคะ 그러면
일한 기간만 그렇습니까? แล้วแค่เวลาที่เราทำงานหรือเปล่าที่เราใช้ตัวเนี้ยว่าจากปีนี้ถึงปีนี้เท่านั้น 제가요 1961년도에 태어났어요. อาจารย์นะครับเกิดเมื่อปีนะคะ1961 이게 인간의 한계예요. นี่ค่ะเป็นข้อจำกัดของมนุษย์เรา 제가 육신 갖고 태어난 게 정확하다니까요. ที่อาจารย์เกิดมาเพราะเนื้อหนังเนี่ยที่มีกายเนื้อหนังออกมาเนี่ยก็ชัดมากเลยว่าอาจารย์เกิดที่ปีนี้ 언제 죽을지는 모르죠. แล้วอาจารย์ก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะต้องตายเมื่อไหร่ 근데 제가 แต่อาจารย์ 죽고 나면 หลังจากอาจารย์ตายแล้วเนี่ย 딱 한 줄로 나와요. มันก็จะออกมาเป็นแค่แบบว่าประโยคเดียวเหมือนแค่คำเดียว 1961년부터 ก็เริ่มจากปี1961 2000 จนถึงปี2000จุดๆๆเนี่ย 요거 내지는 요걸로 나와요. ก็คือเนี่ยมาเกิดปีนี้แล้วก็ตายปีนี้นะคะโดยห่างกันแค่ตัวแค่ถึงกลาง 인생 너무 짧은 거 아니에요? เราคิดว่าชีวิตดูสั้นๆนะคะสั้นมากเลยนะคะชีวิต 좀 섭섭하니까 길게 해줄까요? งั้นเรารู้สึกเสียใจเนาะงั้นอาจารย์ขอเขียนใหญ่แบบยาวๆให้หน่อยก็ได้อะ 그래요, 똑같아요. ความหมายเหมือนกันเลย 내 인생이 고작 요 안에 있어요. 나중에 죽고 나면. ชีวิตเราค่ะภายหลังที่เราตายไปมันอยู่แค่นี้เองชีวิตมีแค่นี้แหละ 근데 우리 존재가 어떤 존재냐고요? แต่เราต้องรู้ค่ะว่าตัวตนที่แท้จริงของเรานั้นคือตัวตนแบบไหน 결국은 우리는 죽을 존재예요. ท้ายที่สุดแล้วเราคือตัวตนที่ต้องตาย 남길 건 이거 하나밖에 없어요. สิ่งที่จะเหลือเอาไว้มีเพียงแค่ขีดให้ขีดเดียวเท่านั้นค่ะว่าเกิดปีไหนตายปีไหนแค่นั้นเลย 1961년에 태어나서 เกิดมาในปี1961 그래서 2040년까지는 살아야 되지 않겠어요? แต่แน่นอนว่าคงอยู่ไปจนถึง2040กว่าๆแหละคิดว่า 2040년도에 죽었다. แล้วสมมติยกตัวอย่างนะคะสมมติตายที่2040 그럼 물결 한 번만 치면 끝나요. แล้วก็เนี่ยแค่เขียนแค่เนี้ยแล้วก็ขีดตรงเนี้ยทั้งหมดเลย 그게 우리 인생이에요. ทุกอย่างคือชีวิตของเราค่ะ 근데 이걸로 끝나는 대부분의 인생 가운데 우리가 이게 생겼어요. 이게. แต่ว่าผู้คนส่วนใหญ่นะคะเวลาจบชีวิตไปมันจะมีตัวที่ออกมาอีกตัวสุดท้ายตัวข้างหลังนะ 이게 뭐냐? นั่นคืออะไรที่เป็นขีด 위, 아래. หมายถึงบนกับล่าง 이걸로만 끝나면 진짜 억울한 인생인데요. ถ้าเป็นชีวิตที่จบลงแค่ขีดแล้วก็แค่จบแค่ปีตรงเนี้ยมันจะเป็นชีวิตที่น่าเวทนาน่าสงสารที่สุดเลย 나한테 소망이 생겼어요. แต่สำหรับอาจารย์นะตอนนี้อาจารย์มีหวังนะ 위가 있고 아래가 있어요. ว่าจริงๆแล้วชีวิตหลังจากนั้นมันมีอีกมันมีบนกับล่าง 위는 어디입니까? 천국이죠. บนเนี่ยคือที่ไหนคะสวรรค์ 아래는 어디예요? ที่ 지옥이죠. ไหนนรก 이 두 갈래 길이 생겼다 이거죠. มันมีทางสองทางเนี่ยที่เกิดขึ้นหลังจากความตาย 내가 이 사실을 몰랐으면 밑으로 가야 되는 내가 อาจารย์เนี่ยที่ถ้าไม่รู้ความจริงนี้นะคะจะล่มลงข้างล่างอย่างเดียวเลย 위로 가는 존재로 확신을 얻은 거예요. แต่ตอนนี้กลับมีความมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวตนที่ได้ไปด้านบนไปสวรรค์ 그럼 이 확신, 이 만족이 있어야 됩니다. พวกเราต้องมีความมั่นใจแบบนี้แล้วมีความพึงพอใจแบบนี้ 이 만족이 되기까지 จนกว่าเราจะมีความพึงพอใจแบบนี้ 모든 사람들은요 ทุกคน 두려워하고 불안하고 จะหวาดกลัวค่ะจะกังวล 어려울 수밖에 없어요. ยากลำบาก 그게 인간입니다. นี่แหละคือการเป็นมนุษย์ 그래서 우리가 뭐에 만족, 뭐에 확신을 해야 되느냐가 중요한 สำ 거예요. คัญมากๆเลยว่าเราจะพึงพอใจในอะไรและจะมั่นใจในอะไร 바울이 이걸 깨달은 겁니다. ต้องเปาโลนะคะตระหนักในเรื่องนี้เลย 그래서 바울이요 เพราะแบบนี้เปาโล 사도의 직분을 감당한 ต้อง 거예요. ถือรับมือนะคะหรือรับผิดชอบในตำแหน่งของการเป็นอัครทูต 그 사도가 뭡니까? อัครทูตคืออะไรคะ 보내심을 받은 자가 หมาย 사도예요. ถึงผู้ที่ถูกส่งออกไปนั่นคือความหมายของคำว่าอัครทูต 하나님은 여러분들을 부르셨어요. พระเจ้าเรียกพวกเราทุกคนมา 그리고 하나님은 여러분들의 현장에 여러분들을 보내셔요. และพระเจ้าค่ะก็ได้ส่งพวกเราแต่ละคนเนี่ยออกไปในทุ่งนา 그걸 믿을 때 여러분들은 사도는 아닐지 모르지만 사도와 같은 ดังนั้น 직분이에요. ถ้าเราเชื่อเรื่องนี้เราอาจจะไม่ใช่อัครทูตนะคะแต่ว่าเราได้รับตำแหน่งที่เป็นเหมือนอย่างอัครทูตเลย 그것도 이 사실을 가진 แล้วเราก็เป็นคนที่ถือครองความจริงนี้ด้วย 당연히 여러분들이 이 사실을 믿을 때 하나님은요 여러분들을 사도처럼 인정하는 거예요. ถ้าเราเชื่อความจริงนี้ค่ะพระเจ้าจะยอมรับเราในฐานะอัครทูต 그럼 여러분들이 알아야 될 게 뭡니까? แล้วต่อมาสิ่งที่เราต้องรู้คืออะไรนะ 율법과 เรา 복음이에요. ต้องรู้จักธรรมบัญญัติและความประเสริฐ 오늘 성경은 율법은 돌판에 새겼다 그랬어요. ในวันนี้นะคะข้อที่ได้บอกเอาไว้ว่าธรรมบัญญัติเนี่ยถูกเขียนไว้บนแผ่นศิลา 복음은 마음판에 새긴 แต่ว่า 겁니다. ความประเสริฐนะคะถูกเขียนไว้บนแผ่นดวงใจมนุษย์ 그리고
이 율법을 모세의 율법이라고 เรา 얘기합니다. ก็ทำบัญญัตินี้นะคะเรามักจะเรียกว่าเป็นบัญญัติของโมเสส 복음은 그리스도의 복음이에요. และข่าวประเสริฐเราก็จะเรียกว่าเป็นข่าวประเสริฐของพระคริสต์ 그럼 모세의 율법은 뭐죠? แล้วธรรมบัญญัติของโมเสสคืออะไร 모세의 율법은 ธรรมบัญญัติของโมเสส 없어질 영광이 되는 มันก็ 겁니다. คือเกียรตินะคะที่จะหายไปจะถูกลืม 그리스도의 복음은 영원한 복음, แต่ 영광이에요. ว่าเกียรติของพระคริสต์นั่นคือเกียรติที่อยู่ในนิรันดร์ 그래서 율법은요 ดังนั้นธรรมบัญญัติ 복음이 완성을 시켰어요. ข่าวประเสริฐเนี่ยมาทำให้ธรรมบัญญัตินั้นสมบูรณ์ 그래서 더 이상 율법은요 필요 없는 게 아니라 복음 때문에 ไม่ใช่ว่าต่อจากนี้ไม่ใช่ว่าธรรมบัญญัติไม่จำเป็นแต่เพราะข่าวประเสริฐ 필요 없는 거예요. ธรรมบัญญัติถึงไม่จำเป็น 내가 복음이 될 때 율법이 필요 없는 ตอนที่ 거예요. เราข่าวประเสริฐได้จริงๆแล้วตอนนั้นธรรมบัญญัติไม่จำเป็นแล้ว 내가 복음이 안 될 땐 율법이 필요한 แล้ว 거예요. ตอนที่เรายังไม่ข่าวประเสริฐจริงๆนะตอนนั้นธรรมบัญญัติยังจำเป็นกับเราอยู่ 그래야 내가 เพราะแบบนี้เรา 율법을 통해서 진정한 복음을 깨닫는 거니까요. ตระหนักในข่าวประเสริฐที่แท้จริงได้ผ่านทางธรรมบัญญัติ 여러분 우리 저 매니어 봉고차를 운전하고 다녀요 요즘에요. ช่วงนี้นะคะแม่เนี่ยขี่รถตู้นะคะเหมือนว่าไปไหนมาไหนโดยใช้แบบรถขับรถนะคะ 근데 우리 남자 아이들 어린 아이들의 특징이 뭐죠? เรารู้หรือเปล่าคะลักษณะแบบพิเศษค่ะของเด็กๆที่เป็นเด็กผู้ชายเขาจะมักทำอะไร 어렸을 때 장난감 차를 끌고 มัน 다녔잖아요. ก็จะมีรถค่ะที่เป็นรถของเล่นที่แบบเด็กๆผู้ชายเนี่ยชอบเล่นเนี่ย 매니 어렸을 때 장난감 차를 끌고 다녔을 때 얼마나 재밌었겠어요. เราลองคิดภาพนะคะแม่เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเล่นเนี่ยแบบว่าขับรถเหมือนเป็นขี่รถของเล่นเนี่ยเขาจะสนุกขนาดไหน 그걸 다른 사람이 뺏어가면 가만히 있었겠어요? 막 울었겠지요. แต่แน่นอนถ้าสมมติว่ามีคนมาแย่งของเล่นเขาไปเนี่ยเขาคงจะอยู่เฉยๆไหมคงไม่อยู่เฉยๆแน่นอน 그런 매니 자라가지고 지금 봉고차를 운전해요. แล้วก็แต่ตอนเนี้ยแมนก็โตขึ้นมาแล้วตอนนี้มาเป็นขับรถเป็นคนขับรถ 그럼 그 봉고차를 운전하고 다니는 매니요? แล้วแม่เนี่ยที่แบบกำลังขับรถ 그걸로 만족해야지. จริงๆเขาก็ต้องพอใจกับการที่เขาขับรถตรงนี้ได้แล้ว 집에 가가지고 다시 장난감 사서 장난감 차 갖고 운전하면 되겠습니까? แล้วเราคิดภาพแมนกลับบ้านไปแล้วก็ไปซื้อของเล่นอีกเป็นของเล่นรถของเล่นเนี่ยแล้วก็มาขับอย่างเงี้ยได้อยู่หรือเปล่า 이제 그러면 안 되는 거예요. ไม่ได้แล้วนะคะมันตอนเนี้ยทำนั้นไม่ได้ 이제는 봉고차 가지고 옛날 생각하면서 야 내가 옛날엔 그 조그만 장난감 갖고 놀았는데 이제 내 봉고차를 운전하네. ตอนนี้ก็แค่คิดถึงหรือนึกถึงย้อนกลับไปในอดีตเท่านั้นในขณะที่ขับรถไปก็นึกถึงว่าโอ้เมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นเด็กๆนะเราเคยเล่นรถของเล่นนะเราก็สนุกก็เป็นแบบนั้น 없어질 율법이 아닌 영원한 복음 안에서 ไม่ใช่ธรรมบัญญัติที่จะหายไปนะคะแต่อยู่ในข่าวประเสริฐที่เป็นนิรันดร์ 율법을 생각하면서 เรานึกถึงข่าวประเสริฐนึกถึงธรรมบัญญัติ 복음을 누리는 แล้ว 거예요. ชื่นชมกลับมาชื่นชมยินดีที่ข่าวประเสริฐ 그래서 옛 언약이 있어요. มีพระสัญญาที่เรียกว่าพระสัญญาเก่าหรือพระสัญญาเดิม 그렇기 때문에 새 언약인 มี 거예요. พระสัญญาเดิมค่ะถึงมีพระสัญญาใหม่ 옛 언약과 새 언약은요 시간 차이가 아니에요. 시간 차이. คำว่าพระสัญญาเดิมกับพระสัญญาใหม่นะคะไม่ได้เกิดจากความต่างกันในเรื่องของเวลา 당연히 시간 차이도 있죠. แน่นอนอาจจะมีเรื่องของความต่างเรื่องเวลาด้วย 구약 시대의 언약, เราเป็นพระสัญญาที่ได้มาตั้งแต่ภาคพระสัญญาเดิม 교회 시대의 성령 시대의 새로운 언약, กับพระสัญญาใหม่ที่มาในยุคของคริสตจักรแล้วในยุคของเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว 시차의 수준이 아니라요. แต่จริงๆมันไม่ได้เกิดจากความต่างของเวลา 질의 차원이에요. 질적인 ต่าง 차원. กันที่คุณค่าหรือว่าคุณภาพ 이제 새 언약으로 완전히 완성된 เพราะ 거예요. ตอนนี้เนี่ยมาเป็นพระสัญญาใหม่แล้วเราก็จะมันพระสัญญาใหม่ได้ก็สมบูรณ์แล้ว 근데 아직까지도 유대인들은 옛 언약만 가지고 แต่ 살잖아요. จนถึงตอนเนี้ยพวกยิวนะคะก็ยังคงถือครองแค่พระสัญญาเดิมเท่านั้นในการใช้ชีวิต 근데 그래도 하나님의 약속을 붙잡은 자들이기 때문에 แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ตามพวกเขาล้วนเป็นบุคคลที่ยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า 이 세상에 그 누구도 하나님의 언약을 붙잡은 자들을 이길 수가 เพราะ 없어요. แบบนี้ค่ะในโลกใบนี้ถึงไม่มีใครที่เอาชนะคนที่ยึดพระสัญญาของพระเจ้าได้เลย 이길 수 있는 자가 있다면 유일한 งั้นถ้าจะมีคนที่เอาชนะพวกเขาที่ยึดพระสัญญาของพระเจ้าได้จริงๆก็มีแค่คนคนเดียวหรือว่าแค่ทางเดียวเท่านั้น 옛 언약이 성취된 새 언약을 붙잡고 있는 자들이 살리는 คื 거예요. อบรรดาผู้คนค่ะที่อยู่ในพระสัญญาใหม่แล้วที่สำเร็จพระสัญญาเก่านั่นแหละพวกเหล่านี้แหละจะไปกอบกู้พวกเขา 그게 이 시대의 언약 붙잡은 자들입니다. นี่แหละก็คือคนที่ยึดพระสัญญาในยุคนี้ 언약은 약속은 믿어야 되는 เรา 거예요. เชื่อในพระสัญญาเชื่อในคำสัญญา 약속이 믿을 때 힘이 생기는 거예요. สัญญาเราจะมีกำลังได้ตอนไหนตอนที่เราเชื่อในคำสัญญา 약속은 했는데 믿지 않는다. 그건 소용없는 เรา 거죠. สัญญาไปแล้วแต่ไม่เชื่อนั่นเปล่าประโยชน์ 그래서 저와 여러분들이요. เพราะแบบนี้พวกเรา 이 시대의 사도는 아니지만 사도처럼 우리에게 주신 직분을
말씀 속에서 확인하는 ก็ 거예요. อาจจะไม่ใช่อัครทูตนะคะแต่ว่าในยุคนี้พระเจ้ายอมรับเราและให้ตำแหน่งการเป็นเหมือนอัครทูตกับเราขอให้เรามั่นใจและยืนยันเรื่องนี้ผ่านทางพระวจนะ 그래서 우리가 진짜 교회를 알면요, 교회 앞에 헌신하게 돼 ถ้า 있어요. เรารู้จักคริสตจักรจริงๆนะคะเราก็จะสามารถอุทิศตัวค่ะของเราต่อคริสตจักรได้ 그 교회는요, แล้วคริสตจักร 영적인 것, 영적인 곳이에요. คริสตจักรคือที่ที่มีฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณ 교회는 คริสตจักร 육신적인 것도 필요하겠지요. อาจจะจำเป็นบ้างในเรื่องของเนื้อหนัง 그러나 세상이 알지 못하는 แต่สิ่งที่โลกไม่รู้ 영적인 것을 얘기하는 영적인 ก็ 곳이에요. คือเรื่องทางฝ่ายวิญญาณฉะนั้นที่เป็นคริสตจักรคือที่ที่พูดถึงเรื่องราวของฝ่ายวิญญาณ 그래서 우리는 세상 가운데 가서 살 수 있지만 แน่นอนเราอาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกได้ 세상의 사람들은 여기 와서 적응을 하기가 แต่ 힘들어요. การที่จะเอาคนของโลกเนี่ยมาปรับตัวและใช้ชีวิตอยู่ในคริสตจักรได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย 육신적인 것만 갖고 사는 คน 사람들은요, ที่มีชีวิตอยู่เพื่อขัดเรื่องของเนื้อหนังมีแค่เนื้อหนัง 영적인 것에 적응하려면 시간이 많이 ให้ 걸린다. เขาปรับตัวนะให้เข้ากับฝ่ายวิญญาณได้เนี่ยเขาต้องใช้เวลานานมาก 그걸 오늘 성경은 뭐라 그럽니까? ซึ่งพระคัมภีร์วันนี้ค่ะบอกเรื่องนี้ว่าอย่างไร 주는 영이라는 บอก 거예요. ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ 영은 성령이에요. และพระวิญญาณในที่นี้นะคะก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그리스도와 성령은 같아요. พระคริสต์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 같은 เหมือน 하나님이에요. กันนะคะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเหมือนกัน 이 영적인 사실을 세상 사람들이 이해할 수 있겠습니까? ก็ความจริงทางฝ่ายวิญญาณเรื่องนี้คนในโลกเขาจะเข้าใจไหมคะ 문제는 ปัญหาก็คือ 여러분들이 이해를 하셔야 된다는 พว 거예요. กเราต้องเข้าใจพวกเราเข้าใจ 여러분들조차 이해가 안 되면 ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังไม่เข้าใจอีก 하나님은 답답하신 พระ 거지요. เจ้าจะอึดอัดใจ 하나님은 여러분들이 이 사실을 알기를 원하시는 เพราะ 거예요. พระเจ้าปรารถนาค่ะให้พวกเราเนี่ยรู้จักความจริงนี้ 이게 우리 인생의 답입니다. เพราะนี่คือคำตอบในชีวิตของเรา 육신적인 수준으로는 절대 이해할 수 없는 영적인 มัน 거예요. เป็นเรื่องทางฝ่ายวิญญาณค่ะที่ถ้าเอาเนื้อหนังมาพูดเนี่ยเนื้อหนังไม่มีทางเข้าใจได้ 이 안에 참 자유가 있다는 거예요. แล้วภายในพระองค์นี่แหละมีเสรีภาพแท้ 우리가 순간순간 자유는 있을지 모르지만은요. แน่นอนบางช่วงขณะหรือบางเวลาเราจะมีเสรีภาพอิสระภาพ 이 세상에 누리는 자유는요 완전치 않아요. แต่ในเรื่องของอิสระภาพที่โลกนะคะที่ชมยินดีนั่นน่ะมันไม่ใช่สิ่งที่แบบเป็นนิรันดร์ค่ะไม่สมบูรณ์ 그리스도와 성령이 하나 되고 그 하나님이 성삼일체 하나님이 แต่ถ้าพระคริสต์เนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือพระเจ้าตรีเอกภาพพระองค์ 나와 함께 하실 때만 참 자유가 있는 ทรงอยู่ร่วม 거예요. กับเราเมื่อเวลานั้นเท่านั้นแหละที่เราจะได้รับอิสรภาพหรือเสรีภาพที่แท้จริง 여러분들이 다른 곳에서 자유를 찾으려면 이 땅엔 전혀 없습니다. ถ้าเราพยายามไปหาอิสรภาพหรือเสรีภาพที่อื่นนะคะในโลกใบนี้รู้เลยว่าไม่มี 진리만이 너희를 자유케 한다 แต่ 그랬어요. พระคัมภีร์ได้บอกนะคะว่าความจริงหรือสัจจะจะทำให้ท่านเป็นธรรมหรือได้รับอิสรภาพนะคะ 요셉과 โยเซฟ 여러분 보디발 아시죠? กับโปติฟาเรารู้จักใช่ไหมคะเรื่องราวของโยเซฟและโปติฟา 사실은 요셉이랑 보디발이랑 육신적으로 보면 어울릴 수가 있습니까? ถ้าเราดูแค่เนื้อหนังค่ะคนที่ชื่อว่าโยเซฟกับโปติฟาเนี่ยดูเหมือนเหมาะสมกันหรือเข้ากันหรือเปล่าสองคนนี้ 요셉은 노예고 โยเซฟเนี่ยเป็นทาส 보디발은요 왕 다음으로 힘이 있는 군대 장관이에요. โปติฟานะคะเป็นผู้บัญชาการกองทหารค่ะที่มีอำนาจที่รองมาจากกษัตริย์หรือจากฟาโรห์เลยก็ว่าได้ 요셉은 의지할 게 하나도 없는 เป็นผู้ 오직 영적인 거 하나밖에 없는 사람이었어요. ที่ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องพึ่งพาโยเซฟเลยนอกเหนือจากเรื่องทางสายงานแค่เรื่องเดียว 반대로 보디발은 모든 걸 다 가졌지만 영이 없는 자였어요. แต่กลับกันค่ะโปติฟาเนี่ยอาจจะมีทุกอย่างเลยแต่เขาไม่มีแค่เรื่องเดียวเหมือนกันคือเรื่องทางฝ่ายวิญญาณ 이 보디발이 자기의 모든 것을 요셉한테 맡겼어요. แล้วโปติฟาคนนี้แหละเขาฝากมอบทุกอย่างที่เขามีเนี่ยไว้ในมือของโยเซฟ 단지 하나만 빼고 แต่ขอเรื่องเดียว 그 하나가 뭐냐? เรื่องเดียวนั่นคืออะไร 밥 먹을 때 เวลาที่กิน 보디발이 밥 먹을 때 그 음식에 대해서는 간섭하지 말라. ก็คือเรื่องที่เวลาเขาจะกินข้าวเนี่ยแค่เรื่องกับข้าวเรื่องอะไรเงี้ยไม่ต้องมายุ่งก็คือแบบว่าเดี๋ยวเขาจัดการ 왜냐? เพราะอะไร 당시에 애굽인과 히브리인은 따로 식사를 했으니까. เพราะว่าสมัยนั้นนะคะอียิปต์กับคนยิบรูเนี่ยมีการกินข้าวที่แยกกันนั่นเองไม่เหมือนกัน 보디발이 요셉한테 모든 걸 맡긴 거예요. ซึ่งโปติฟาได้มอบทุกอย่างจริงๆไว้ให้กับโยเซฟ 근데요, 요셉은요, แต่โยเซฟ 자기만의 선악과를 만들었어요. เขาได้สร้างนะคะผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วของเขาแค่คนเดียว
보디발을 주인으로 섬겼어요. คือเขาปฏิบัติโพธิฟาเป็นเจ้านาย 그 증거가 뭐냐? หลักฐานคืออะไร 보디발의 부인이 คือภรรยาของโพธิฟา 요셉을 유혹했을 때 ตอนที่เขาเนี่ยมาล่อลวงโยเซฟ 성경은 어떻게 유혹했다느냐? 날마다. ในพระคัมภีร์บอกว่าล่อลวงยังไงล่อลวงทุกวัน 그걸 이길 수 있는 힘이 뭐냐? กำลังที่เอาชนะเรื่องนี้ได้คืออะไร 자기 하나님과의 약속, 자기 주인과의 약속. คือคำสัญญาที่เขามีต่อพระเจ้าและคำสัญญาที่เขามีต่อเจ้านายของเขา 그 약속으로 โดยคำสัญญานั่นแหละ 그 믿음으로 이긴 거예요. เอาชนะได้แล้วโดยความเชื่อเขาถึงชนะได้ 그 약속이 없고 그 믿음이 없었다면 ถ้าเราลองคิดดูค่ะไม่มีความเชื่อแบบนั้นไม่มีคำสัญญาแบบนั้น 날마다 ทุกๆวันเนี่ย 유혹하는 사단을 이길 수 있는 힘이 없지요. กำลังแน่นอนที่จะเอาชนะอำนาจของซาตานที่ล่อลวงอยู่ทุกๆวัน 그 약속 속에 있으니까 믿음 속에 있으니까 참 자유가 있는 거예요. คำสัญญานี้แล้วอยู่ในความเชื่อแบบนี้เขาถึงมีเสรีภาพที่แท้จริง 약속 속에 있는 것이 참 자유예요. สิ่งที่อยู่ในคำสัญญานะคะคือเสรีภาพในสภาพที่แท้จริง 참 자유한 자만이 약속을 지키고 믿음을 지킬 수 แล้ว 있어요. มีเพียงแค่คนที่มีเสรีภาพแท้เท่านั้นค่ะที่จะสามารถรักษาสัญญาแล้วก็รักษาความเชื่อไว้ได้ 여러분 우리가 영광을 가지고 영광에 이르게 하는 방법이 어떤 방법인지 아세요? วิธีที่เราเนี่ยจะมีพระสิรินะคะแล้วก็จะถวายพระสิริถวายเกียรติได้คือวิธีไหนรู้หรือเปล่า 영광으로 영광에 이르게 하는 게 한다는 이 คำที่ว่าจากพระสิริสู่พระสิริ 고린도후서 끝에 나오는 말씀이 뭐냐? ซึ่งอยู่ในพระวจนะตอนท้ายนะคะของพระธรรม2 โครินธ์บทที่ 3 우리가 그리스도의 부활의 영광을 믿을 때 ก็คือตอนที่เราเชื่อค่ะในพระสิริแห่งการเป็นที่มาจากความตายของพระเยซูคริสต์ 우리의 그 남은 모든 삶이요 하나님께 영광이 되는 삶이 되는 거예요. ชีวิตของเราหลังจากนั้นทั้งหมดนะคะจะเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติหรือถวายพระสิริแด่พระเจ้าได้ 여러분 우리는 전부 믿음을 갖기를 원합니다. พวกเราทุกคนค่ะล้วนปรารถนาที่จะมีความเชื่อ 근데요 แต่ว่า 여러분들이 믿음 한 번만 체험하시면 돼요. ขอเพียงแค่เรามีประสบการณ์กับความเชื่อจริงๆแค่สักหนึ่งครั้งก็พอ 여러분들이 한 번만 제대로 믿음을 가지시면요 ถ้าเราได้รับความเชื่อนะคะที่แบบชัดเจนเนี่ยแค่สักครั้งเดียว 그게 진짜 여러분들이 믿었다면 แล้วถ้าเราเชื่อจริง 그 다음에 나오는 게 뭐냐? ๆ สิ่งที่จะออกมาจากตรงนั้นคืออะไร 그 다음에 나오는 게 믿음이에요. สิ่งที่จะออกมาหลังจากนั้นก็คือความเชื่อนั่นเอง 믿음이 믿음을 낳는 겁니다. บอกว่าความเชื่อเกิดหรือคลอดความเชื่อออกมา 내가 한 번 믿음이 생겼더니 한 번 믿어졌더니 그 다음에 믿어지는 เพราะ 거예요. ว่าเราเคยเชื่อไปแล้วเนี่ยหนึ่งครั้งที่เรามีความเชื่อในตรงนั้นแหละต่อมาก็ทำให้เราเชื่อได้อีก 내가 성막이 믿어지니까 성전이 믿어지는 เพ 거고 ราะว่าเราเชื่อในเต็นท์พระพาได้เราถึงเชื่อในพระวิหารได้ 성전이 믿어지니까 그 교회가 믿어지는 거예요. แล้วเพราะว่าเราเชื่อในคริสตจักรเราเชื่อในพระวิหารเราถึงเชื่อในคริสตจักร 이게 영적인 사실입니다. คือความจริงทางฝ่ายเนี่ย 그래서 저와 여러분들이요 เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคน 새 언약을 붙잡는 거예요. เราถึงต้องยึดพันธสัญญาใหม่ 새 언약을 따라가는 거예요. แล้วติดตามพันธสัญญาใหม่ 그걸 두고 우리는 일꾼이라 ซึ่ง 합니다. เราเรียกคนที่เป็นแบบนี้ว่าเป็นคนงาน 그 일꾼한테요 하나님이요 สำหรับคนงาน 미션을 주셨어요. พระ 미션. เจ้าจะให้มิชชั่นหรือ 아무한테나 미션을 주시는 게 ไม่ใช่ว่า 아니에요. ให้ใครได้ทุกคน 새 언약을 아는 일꾼에게 주신 미션이에요. แต่มันเป็นมิชชั่นหรือภารกิจที่พระเจ้ามอบให้กับคนงานค่ะที่รู้จักพันธสัญญาใหม่ 그게 이 시대에 우리에게 주신 774 237입니다. นั่นก็คือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราในยุคนี้นะคะ774 2กับ7 우리가 이거 하려고 장례식장 แล้วเพื่อที่จะทำเรื่องเนี้ยเราถึงจะก่อตั้งสถานที่ที่เป็นพิธีงานศพแบบคริสเตียน 이거 하려고 우리가 그 장례식장 안에 결혼식장 하려고 그러는 เรา 거예요. ก็จะทำเรื่องนี้เหมือนกันในพิธีจัดงานศพแบบคริสเตียนเนี่ยเราก็จะจัดที่เป็นสถานที่พิธีจัดงานแต่งด้วยนะ 아 실제로 우리 이 조그만 공간의 교회도요. แม้แต่อันนี้เป็นเรื่องจริงนะที่เกิดขึ้นในคริสตจักรเราแม้แต่คริสตจักรเราจะเล็ก 지난번에 미얀마 사람들이 와서 결혼식장으로 사용했잖아요. ๆครั้งที่แล้วนะคะก็มีกลุ่มคนเมียนมาค่ะเขามาขอยืมสถานที่แล้วก็จัดที่นี่แหละเป็นสถานที่งานแต่งจัดงานแต่ง 저와 여러분들한테 새 언약을 주시고 แต่พระเจ้าค่ะได้ประทานพระสัญญาใหม่ให้เราพวกเรา 우리를 일꾼으로 부르셔서 เราก็เรียกเราให้มาเป็นคนงาน 우리에게 주신 미션이에요. ก็เป็นหน้าที่นะคะหรือภารกิจที่พระเจ้ามอบให้กับเรา 우리는 뭘 하는 게 아니라 우리가 이것 때문에 ไม่ใช่ว่าเราต้องทำอะไรค่ะแต่เพราะเรื่องนี้ 사업해야 되고 사역해야 되고 เราถึงทำธุรกิจเราถึงทำภารกิจ 공부해야 되는 เรา 거예요. ถึงเรียน 그때서부터가 แล้วตั้งแต่นี่แหละ 본격적인 시작입니다. จะเริ่มต้นอย่างจริงจัง 그래서 올바른 시작이 될 때요. แต่เมื่อเราเริ่มต้นอย่างถูกต้อง 우리가 우리의 삶이 ชีวิตของเรา
하나님 앞에 영광 드리는 삶이 된다는 사실을 믿으시고 승리하시기 바랍니다. ก็ขอให้เชื่อนะคะว่าชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ 훈련 시간표 때 우리가 좀 더 나누도록 하겠습니다. แล้วในช่วงเวลาตอนที่เรารับไม่เสร็จฝึกฝนนะคะเราอาจจะแบ่งปันในเรื่องนี้กันต่อไปอีก 하나님 감사합니다. ให้เราได้หาด้วยกันนะคะแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 우리를 새 언약의 일꾼으로 삼아 주시니 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ค่ะที่ทรงทำให้เราได้กลายเป็นคนงานแห่งพันธสัญญาใหม่ 우리의 삶이 하나님이 원하시는 곳 원하시는 장소에 있게 하여 แต่ขอ 주옵소서. ชีวิตของเราค่ะได้อยู่ในที่ที่พระเจ้าทรงปรารถนาให้เราอยู่ 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. ในฐานทั้งหมดนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์ 아멘.